สวัสดีครับพบกันเช้านี้ครับวันนี้เจอแจ็คพอตทีแรกจะมาเอาลังหนึ่งอยู่ข้างบนนู้นครับแต่ไม่ได้มองข้างล่างเจอแจ็คพอตครับลังใหญ่ด้วยนะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเห็นไหมครับแล้วค่อยเจอกันครับน้องที่สวย